ว่าถ้าจะจอดให้พูดว่านนทนนท์ ทำไมอ่ะ แล้วมันจะได้ที่จอดเลย นนทนนท์ เอ้า มีคนแยก ส กั อน ง ละ คันสองคันสองคัน เห็นไหมกูบอก เฮ้ย แล้ว คือนี่คือคาถาเหรอ ใช่ คาถาที่จอดรถเหรอ ถูก ดูผลงานเราเกิดจากการนนทนนท์ ต้องขอบคุณนนทนนท์ด้วยครับที่ขอบคุณมาก รู้แล้วเมื่อวานเราใช้สูตรเดิมนนทนนท์ นนทนนท์ นี่มาแล้วนนทนนท์โอเคจ้ะ โอ้ยนนทนนท์เนี่ย นนทนนท์ของจริงว่ะจอดอย่างแจ่ม คือไม่ได้แซ่บมากหรอก นนทนนท์อีกแล้ว นนทนนท์เจ๋งว่ะ